ไอ้คำว่าพอจริงๆมันก็คือ initial ชื่อพี่โจชื่อนิ้มมารวมกันพอพานเอาอ่างแต่ก่อนเราก็คิดว่ามันเหมือนความพอดีอย่างหนึ่งในงานสถาปัตยกรรมทุกอย่างต้องลงตัวแต่เหมือนพอทำงานมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็เหมือนเป็นการหาตัวตนตัวเองด้วยมันไม่ใช่เหมือนว่าพอเหมือน day one เปิดออฟฟิศแล้วแบบเซต direction แล้วแบบ follow มาตลอดมันก็เป็นการค้นหาตัวเองในเชิงสถาปนิกของทั้งสองคนแล้วก็ความหมายของสถาปัตยกรรมที่เรากำลังค้นหาอยู่ด้วยถ้าถามณวันนี้ชื่อออฟฟิศมีความหมายไหมสำหรับนิ้มเนี่ยนะนิ้มจะตอบว่ามันไม่ได้แสดงตัวตนอะไรของเราเท่าไหร่สิ่งที่คิดว่าสะท้อนตัวเราที่สุดน่าจะเป็นงานเป็นเหมือนเป็นมายสโตนของออฟฟิศที่เรากำลังจะ follow ไปมากกว่าชื่อของออฟฟิศเนี่ยค่ะก็ตั้งแต่เด็กตั้งแต่จำความได้ก็ชอบวาดรูปมาตลอดแล้วก็เราอยากทำอะไรที่เราได้วาดรูปทุกวัน แต่ก็มันก็มีทางเลือกมากมายเนาะที่ได้วาดรูปซึ่งอย่างหนึ่งที่คิดก็คือเราอยากทำอาชีพที่มันมีความซับซ้อนมีความยากมีความยิ่งต้องใช้ประสบการณ์ใช้เวลาในการทำความเข้าใจมันถึงจะทำได้อะไรเงี้ยครับซึ่งสุดท้ายก็ตอนนั้นแนโรดาวมาเหลือแค่ Industrial Design กับสถาปัตย์ซึ่งสุดท้ายก็เลือกสถาปัตย์เพราะว่ามันเหมือนมันครอบทุกอย่างเอาไว้อะไรเงี้ยแล้วเราค่อยมาเลือกเจาะรายละเอียดทีหลังได้ว่าเราอยากจะเป็นอะไรจริงตอนเรียนปริญญาตรีนี่คือเหมือนก็ถูกอะไรครอบหัวไปอยู่ก็ไม่รู้คือเราไม่ได้รู้สึกเราไม่เห็นภาพของวิชาชีพเลยอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเราก็เหมือนเรารู้แค่ว่าสถาปนิกได้ออกแบบตึกเราก็ตั้งใจออกแบบไปอย่างนั้นแหละแต่เราไม่รู้ว่าการประกอบอาชีพเป็นยังไงหรือเราต้องวางตัวยังไงเมื่อเราทำอาชีพนี้ซึ่งผมไปฝึกงานที่ Interpack ก็เป็นฝึกงานสายคุมงานก่อสร้างซึ่งเราก็ได้เห็นวิชาชีพสถาปนิกในบทบาทของการทำงานกับผู้รับเหมาการเดินคุมช่างอะไรพวกนี้ซึ่งรู้สึกสนุกเป็นจุดที่สนุกแล้วก็ตอนเรียนคือเราไม่เคยได้รู้ว่ามันมีสายนี้อยู่ตอนจบมาตอนแรกเราทำงานที่ A49 ซึ่งก็แทบจะไม่ได้ไปไซต์ก่อสร้างอะไรเลยเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่ตลอดการทำงานก็จะอยู่แต่หน้าจออย่างเดียวใช่ไหมแต่ว่าเราก็จะมีภาพที่เราจำได้ว่าระหว่างการก่อสร้างมันสนุกยังไงมันท้าทายมันแบบมันต้องใช้ศิลปะในการพูดนะกับช่างกับผู้รับเหมาอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ชอบจุดนั้นคือจริงๆเป็นคนชอบแข่งขันนะครับก็คืออย่างตั้งแต่เรียนมาตั้งแต่ปี3ปี4ก็ทำประกวดแบบทำอะไรมาตลอดแล้วเราชอบหาวิธีเอาชนะคนอื่นครับแต่ก็คือพอโตมาเราไม่ได้แข่งกับใครเราเหมือนเราแข่งกับตัวเองเราแข่งกับสิ่งที่เราเขียนไปเราทำไงให้มันสร้างออกมาได้ที่อย่างที่เขียนอะไรเงี้ยก็เป็น challenge อีกแบบหนึ่งที่รู้สึกว่ายากกว่าแข่งกับคนอื่นอีกอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนทุกๆอย่างที่เราทำออกไปมันต้องมีประสิทธิภาพจริงเป้าหมายก็คงอยากจะไปให้ถึงระดับแบบโลกแหละที่แบบคือการไปในระดับโลกมันไม่ใช่ว่าเราอยากดังนะสมมุติเรามีเซตงานอยู่เซตหนึ่งเนี่ยแล้วพอคนดูแล้วเขารู้สึกว่ามันเป็นที่ยอมรับได้มันไม่ได้ไปซ้ำกับใครมันไม่ได้ไปเป็นซับเซตของใครอะไรเงี้ยเรามีตัวตนของเรามีงานที่คนดูแล้วเนี่ยมันคือตัวตนของเราคือเราอยากทำอะไรที่คนไม่ทำกันนะครับซึ่งนั่นคือความท้าทายอย่างหนึ่งเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำกันแต่ว่าในการที่ทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำเนี่ยมันก็จะไปใกล้กับคำว่าแปลกประหลาดซึ่งไอการที่เราจะแยกความunconventional กับความแปลกประหลาดมาจากกันเนี่ยมันก็ต้องมีเหตุผลเวลาเราทำโรงแรมมันจะต้องมีเรื่องของการใช้งานมีเรื่องของภาวะน่าสบายมีเรื่องของเหมือนกับการสร้างประสบการณ์ให้กับคนที่มาครับซึ่งเราก็คิด
คิดถึงตัวแปรต่างๆ เหล่านั้นนะแล้วก็สร้างอะไรขึ้นมาอย่างหนึ่งที่มันตอบโจทย์ได้ แล้วมันใช้ฟอร์มบางอย่างที่มันแปลกใหม่มาตอบอย่างเงี้ยครับ คือเราไม่ได้ต้องการทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำคือเรามองว่ามันมี boundary ของสถาปัตยกรรมปัจจุบัน เรากำลังจะ question ไอ้เส้น boundary นี้มากกว่าว่า ถ้าเราจะ push มันไปหน่อยหรือเรา step ออกไปนิดนึงเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น เราไม่ได้เริ่มจากว่าเราจะออกนอกอันเนี้ยเพราะว่าจริงๆเราก็เชื่อว่าสิ่งหลายๆอย่างที่มันมีอยู่ปัจจุบันมัน make sense บางจุดมัน push ออกไปมากขึ้น มันอาจจะไม่ใช่ solution เดียวก็ได้ มันอาจจะมี multiple solutions อาชีพนี้มันสนุกอ่ะมันเหมือนมันมีสิ่งให้เรียนรู้มันมีสิ่งให้ค้นหาอะไรได้เยอะมากเลยเยอะจนไม่รู้จะเยอะยังไงครับมันไม่มีขอบเขตอะไรเลยสักด้านเลยนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าทำให้เราสนุกคือเราทำงานหลายสเกลทำงานแบบตั้งแต่อาคารจนไปถึงเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนมีบางทีเราไม่รู้จะไปหาตรงไหนใช่ไหมเรารู้สึกว่า architecture เราอาจจะดันมาได้แค่นี้ไซส์มันจบแค่นี้หรือ requirement ลูกค้ามันมาแค่นี้เราก็ไปดูในส่วนอื่นเราไปดูเรื่องสัดส่วนไปดูเรื่องดีเทลไปดูเรื่องอะไรมันมีช่องว่างให้เราคิดให้เราค้นหาให้เราสนุกกับมันได้เสมออะไรเงี้ยครับคืองานแต่ละงานมันต้องมีความคิดไม่มากไปกว่าแค่แบบทำให้ลูกค้าพอใจหรือมากไปกว่าแค่ทำให้มันสวยงามหรือว่าได้ลงหนังสืออะไรเงี้ยครับมันต้องทำให้คุณภาพชีวิตคนมันดีขึ้นมาสมมุติว่าอย่างเงี้ยถูกล็อกดาวน์อยู่ที่บ้านเนี่ยแบบถ้าบ้านมันน่าอยู่อ่ะบ้านมันมีสวนมันมีลมโกรกได้มีอะไรสักนั่นแหละมันก็นั่นแหละคือคุณค่าของวิชาชีพ